ขั้นตอนที่7นะคะเราจะมาถักขอบกันนะคะ ในส่วนของขอบเต้านะคะ แล้วก็ด้านหลังขอบด้านหลังด้วยนะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ตรงมุมนะคะที่เป็นมุมของขอบบนด้านหลังกับมุมของเต้าด้านซ้ายนะคะ เราเกี่ยวไหมเลยค่ะแล้วก็โซ่1นะคะค่ะจากนั้นในหลักที่1นะคะเราจะทำเป็นคอทอตลอดแนวขอบเลยนะคะทำคอทอทุกหลักเลยค่ะเราจะคอทอมาจนถึงตรงนี้ก่อนนะคะ เราถักมาจนถึงตรงนี้นะคะให้เราทำคอทอที่หลักสุดท้ายเราคอทอไปเลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็ข้ามนะคะข้ามมาคอทอที่หลักแรกมาคอทอที่หลักแรกเลยค่ะจากนั้นนะคะเราก็คอทอต่อไปทุกหลักนะคะจนมาชนกันจนมาถึงนะคะรูตรงนี้เราก็คอทอไปนะคะที่หลักสุดท้ายนะคะหลังจากนั้นเราก็ข้ามมาที่หลักแรกนะคะแล้วก็คอทอต่อไปนะคะจนมาถึงมุมค่ะมุมที่จะขึ้นเป็นตัวเต้านะคะเมื่อเราคอทอมาจนถึงมุมที่จะขึ้นในส่วนของตัวเต้าแล้วนะคะเราก็คอทอต่อไปเลยค่ะทุกหลักนะคะมาถึงตรงปลายไหมนะคะให้เราเก็บไปพร้อมกันเลยค่ะพอมาถึงมุมนะคะของยอดของเต้านะคะในมุมบนสุดนี่นะคะเราจะคอทอลงไป3ครั้งในห่วงเดียวกันเลยนะคะ1 2 3ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะทำการคอทอนะคะลงมานะคะทุกหลักลงมานะคะจนถึงตรงมุมตรงนี้นะคะเราคอทอนะคะมาจนถึงตรงมุมตรงนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะถักคอทอข้าม
หลักนี้ไปนะคะข้ามหลักนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุมเริ่มต้นนะคะเราจะข้ามไปนะคะแล้วก็มาอีกด้านหนึ่งของเต้าอีกด้านหนึ่งนะคะก็ข้ามหลักนี้เราจะมาคอทอที่หลักนี้เลยค่ะหลักนี้ที่ข้ามนะคะข้ามแล้วก็มาที่นี่ทำคอทอนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราก็คอทอขอบของเต้าอีกด้านหนึ่งนะคะจนมาถึงมุมนะคะมาถึงมุมยอดของเต้านะคะในหลักบนสุดนะคะเราก็จะใส่คอทอไป3 ครั้งในหลักเดียวกันนี้นะคะจากนั้นเราก็คอทอลงมานะคะจนมาถึงมุมตัวเสื้อนะคะคอทอทุกหลักค่ะเมื่อเราคอทอมาเจอปลายไหมนะคะเราก็เก็บไปพร้อมกันเลยนะคะเราก็ยังคอทอไปจนถึงมุมแรกนะคะที่ขึ้นต้นโซ่เอาไว้แล้วก็คอทอไปอีก1 หลักค่ะจากนั้นนะคะเรามาที่หลักแรกนะคะที่เราเริ่มต้นไว้คอทอแรกที่เราเริ่มต้นไว้นะคะเราก็เกี่ยวไหมแล้วก็ลอดผ่านเลยค่ะทำซีนะคะทำซีลอดผ่านนะคะจากนั้นนะคะเราจะมาขึ้นแถวที่2ของการถักขอบกันนะคะโดยโซ่1ค่ะแล้วพลิกงานไปนิดนึงนะคะกลับด้านงานมาแบบนี้นะคะเราขึ้นโซ่1แล้วนะคะเราจะข้ามไป1 หลักหลักนี้จะไม่คอทอนะคะข้ามไป1 หลักแล้วเราก็คอทอต่อไปปกติทุกหลักนะคะเหมือนเดิมจนถึงตรงมุมยอดนะคะของเต้าค่ะเราคอทอมาจนถึงมุมยอดของคัพเลยนะคะคือหลักนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็โซ่2ค่ะแล้วก็พอ1 คอนะคะทำพอ1 คอข้ามหลักแรกนะคะข้าม1 หลักนะคะมาจิ้มหลักที่2นะคะแบบนี้ค่ะจากนั้นเราก็จะทำพอ1 คอข้าม1 หลักนะคะตลอดนะคะโดยใช้โซ่1 ขั้นด้วยนะคะแล้วก็ทำพอ1 คอข้าม1 หลักนะคะไปจิ้มหลักที่2ค่ะโซ่1พอ1 คอข้าม1 หลักนะคะจิ้มหลักที่2โซ่1ข้าม1 หลักจิ้มหลักที่2ทำพอ1 คอนะคะโซ่1
ค่ะโซ่หนึ่งเมื่อเราถักมาถึงตรงมุมแล้วนะคะตรงมุมล่างของบาร์ตรงนี้นะคะตรงกลางทรงอกนี่นะคะมันจะเหลืออยู่3หลักนะคะ1 2 3ตรงนี้รวมจุดเชื่อมด้วยนะคะให้เราข้ามไปเลยนะคะ3หลัก1 2 3ตรงนี้นะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะก็ข้าม3หลักเหมือนกันค่ะ1 2 3นะคะมาพอ1คอที่หลักที่4ค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วจากนั้นนะคะเราก็โซ่1ค่ะทำพอ1คอข้าม1หลักอย่างนี้ไปจนถึงมุมยอดของเต้านะคะโซ่1ข้าม1ห่วงนะคะข้าม1หลักค่ะเราทำพอ1คอจนมาถึงเหลืออยู่2หลักของก่อนจะถึงตรงยอดตรงนี้แล้วนะคะทีนี้ให้เราทำโซ่2ค่ะโซ่2นะคะแล้วก็ข้ามไป1หลักนะคะ1 2มาจิ้มที่หลักที่2ตรงนี้นะคะทำคอทอค่ะจากนั้นนะคะเราจะทำคอทอนะคะต่อทุกหลักนะคะจนถึงมุมนะคะค่ะเราถักมาจนถึงมุมที่เป็นจุดต่อของขอบด้านข้างที่เป็นด้านหลังแล้วนะคะเราใส่คอทอที่มุมนะคะแล้วก็ข้าม1หลักนะคะแล้วก็ถักซีมาเลยนะคะโซ่1ค่ะจบงานนะคะตรงนี้ตัดใหม่ได้เลยค่ะเราได้ในส่วนของขอบบาร์ที่เป็นด้านในแล้วก็ด้านข้างแล้วก็ขอบด้านหลังที่เป็นส่วนด้านบนขอบบนแล้วนะคะทีนี้นะคะที่เราจะทำขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะทำในส่วนของสายนะคะของบาร์ของตัวเสื้อนะคะขั้นตอนที่8นะคะเราจะทำการถักสายของบาร์กันนะคะเริ่มต้นนะคะต่อไหมที่ตรงจุดตรงนี้นะคะคอทอหลักสุดท้ายนะคะเราเกี่ยวไหมขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็โซ่นะคะเราจะขึ้นโซ่เป็นสายยาวนะคะ332โซ่ค่ะตรงนี้นะคะจำนวนโซ่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่มจำนวนโซ่หรือลดจำนวนโซ่ได้ตามต้องการเลยนะคะแต่ในคลิปนี้นะคะปูจะถักโซ่เพื่อทำสายของบาร์อยู่ที่333โซ่ค่ะเมื่อเราถักโซ่ยาว332โซ่หรือตามความยาวที่เราต้องการได้เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะทำครึ่งพอ1คอหรือถักทีค่ะหรือ
พันหัวเข็มแล้วก็รวบทีเดียว3ห่วงพร้อมกันเลยนะคะค่ะเราจะเริ่มต้นในการพันหัวเข็มก่อนนะคะแล้วก็ข้ามโซ่นะคะไป2หลักนะคะ1 2มาจิ้มที่หลักที่3นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะแล้วก็พันหัวเข็มรวบ3ห่วงในครั้งเดียวเลยนะคะจากนั้นนะคะเราจะโซ่1นะคะแล้วก็พันหัวเข็มค่ะข้าม1หลักนะคะข้าม1หลัก1มาจิ้มที่หลักที่2นะคะจิ้มที่โซ่หลักที่2พันหัวเข็มแล้วก็รวบ3ห่วงพร้อมกันนะคะแล้วก็ทำครึ่งพอ1คออีกครั้งหนึ่งค่ะในหลักถัดไปนะคะเกี่ยวไหมนะคะแล้วก็รวบ3ห่วงค่ะจากนั้นโซ่1นะคะขั้นไว้นะคะแล้วก็พันหัวเข็มค่ะเว้นใน1หลักนะคะจิ้มที่หลักที่2ค่ะค่ะทำครึ่งพอ1คออีกครั้งหนึ่งนะคะในหลักถัดไปค่ะค่ะโซ่1ขั้นนะคะเราจะถักแบบนี้นะคะยาวตลอดแนวโซ่ที่เป็นสายของเสื้อเลยนะคะค่ะเราถักมาจนมาถึงโซ่เริ่มต้นแล้วนะคะจะเห็นปลายไหมที่เราเริ่มต้นโซ่เอาไว้นะคะเราจะเก็บปลายไหมนิดนึงนะคะโดยการที่เราเอาเข็มจิ้มไปที่โซ่ตรงนี้นะคะแล้วก็คล้องไหมเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะแล้วก็ในหลักถัดไปด้วยนะคะเกี่ยวด้านหลังเนี่ยแหละค่ะขึ้นมาค่ะเพื่อที่เราจะเก็บปลายไหมต่อนะคะจากนั้นนะคะเราจะทำการถักต่อค่ะเราถักครึ่งพอ1คอได้2หลักแล้วนะคะต่อไปเราก็โซ่1ขั้นค่ะโซ่1ขั้นนะคะทีนี้เราจะมาคอทอตรงจุดนี้ค่ะจุดตรงนี้นะคะที่เราทำหลักที่เราทำพอ1คอเอาไว้นะคะเอาเข็มจิ้มไปที่หลักแรกเลยนะคะที่เป็นพอ1คอแรกนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะเราจะทำคอทอนะคะค่ะไป5หลักนะคะทำคอทอ5หลัก1แล้วนะคะระหว่างนี้เราเก็บปลายไหมไปด้วยค่ะ2 3 4 5ค่ะจากนั้นนะคะเราทำโซ่3ค่ะเราจะทำปุ่มนะคะเรามาจิ้มเลื่อนห่วงตรงด้านหลังของโซ่3นะคะตรงนี้ค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านเลยค่ะ2ห่วงค่ะจากนั้นนะคะเรามาทำคอทออีก5นะคะในหลักถัดไปนะคะเริ่มหลักถัดไปนะคะ1แล้วนะคะ2 3
3 4 5 โซ่3นะคะทำปุ่มค่ะ1 2 3แล้วก็มารอหอนะคะ ที่ด้านหลังของโซ่ที่1นะคะเราเอานิ้วคว่ำโซ่3ลงมากลับลงมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ควักไหมลอดผ่าน2ห่วงจะง่ายขึ้นนะคะแล้วก็จากนั้นนะคะก็ทำคอทอต่อไปอีก5ค่ะ1 2 3 4 5โซ่3ค่ะจิ้มที่ห่วงด้านหลังของโซ่ที่1นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมค่ะลอด2ห่วงเลยค่ะจากนั้นนะคะคอทอค่ะที่หลักถัดไปนะคะ1 2 3 4 5โซ่3ค่ะทำปุ่มค่ะเราจะทำแบบนี้นะคะจนไปถึงตรงตรงหน้าอกเลยนะคะตรงมุมของหน้าอกนะคะแล้วก็โซ่3นะคะค่ะจากนั้นเราก็คอทอต่อนะคะมันจะเหลืออยู่1 2 3หลักเหลือคอทออยู่3หลักนะคะทางด้านเต้าฝั่งขวามือนะคะแล้วก็จะมีรอยเชื่อมนะคะเราก็คอทอลงไปที่รอยเชื่อมค่ะ1ครั้งนะคะแล้วก็มาคอทอที่เต้าอีกด้านหนึ่งด้านซ้ายนะคะไปอีก3นะคะ1 2 3ค่ะจากนั้นเราจะต้องทำการเชื่อมทำปุ่มนะคะแต่ว่าในปุ่มนี้นะคะเราจะเชื่อมปุ่มติดกันกับปุ่มสุดท้ายของเต้าแรกนะคะเต้าขวามือโดยการถักโซ่ขึ้นไปรอก่อนนะคะ2โซ่ค่ะจากนั้นพลิกงานกลับมานิดนึงนะคะค่ะเอาเข็มจิ้มที่ปุ่มสุดท้ายของเต้าแรกนะคะที่เราทำไว้นะคะจิ้มเข้าไปที่ตรงกลางปุ่มเลยค่ะตรงกลางตรงนี้เลยนะคะกลางโซ่นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านมานะคะแล้วก็โซ่อีก1นะคะจากนั้นนะคะกลับมาที่ฐานของปุ่มล่าสุดที่เรากำลังทำไว้นะคะไปที่ด้านหลังของโซ่ค่ะเกี่ยวไหมนะคะลอดผ่าน2ห่วงนี้เลยค่ะค่ะจากนั้นเราก็ทำคอทอปกตินะคะไปอีก5นะคะ1
2 3 4 5โซ่3ทำปุ่มนะคะค่ะเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ที่เราเชื่อมไว้นะคะค่ะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาถักต่อด้านนี้นะคะให้เสร็จจนถึงมุมด้านบนนะคะแล้วเราจะมาทำสายของข้างนี้กันนะคะข้างซ้ายมือค่ะ4 5ค่ะในชุดสุดท้ายนะคะเราได้5คอทอแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราจะถักโซ่ขึ้นไปนะคะ332โซ่นะคะเพื่อที่เราจะทำสายรัดนะคะของเต้าข้างซ้ายนะคะแบบเดียวกันกับเต้าข้างขวาที่เราทำเสร็จไว้แล้วนะคะค่ะเราถักสายรัดเส้นที่2ของด้านซ้ายมาจนสุดแล้วนะคะเราก็โซ่1นะคะทีนี้เราจะมาจบตรงนี้ค่ะพอ1คอนะคะอันแรกหลักแรกนะคะเราทำคอทอนะคะทำคอทอนะคะแล้วก็มา4หลักถัดไปนะคะโซ่1จบงานตัดไหมได้เลยค่ะเรียบร้อยนะคะในด้านที่2ค่ะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะค่ะเรามาร้อยด้านหลังกันนะคะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อขั้นตอนที่9กันเลยนะคะเราจะมาถักชายเสื้อด้านล่างนะคะเรากลับงานมาเอาด้านชายเสื้อนะคะขึ้นมาอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะแล้วเราเห็นตรงที่มันมีปลายไหมของงานนะคะชายเสื้ออยู่นะคะเดี๋ยวเราจะต่อไหมกันบริเวณจุดตรงนี้นะคะเราหยิบไหมขึ้นมานะคะเรามาเริ่มที่มุมตรงนี้นะคะเอาเข็มจิ้มไปเลยนะคะค่ะจากนั้นก็เกี่ยวปลายไหมด้านที่เราจะต่อนะคะโซ่1ค่ะทำโซ่1นะคะตรงนี้จะเป็นปลายไหมที่เหลือนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะทำคอทอนะคะไป5หลักนะคะเริ่มหลักแรกถัดไปตรงนี้เลยนะคะไหมปลายไหมที่เหลือนะคะเราเก็บไปได้พร้อมกันเลยนะคะ1แล้วนะคะคอทอ1แล้วทีนี้คอทอที่2นะคะจะเป็นหลักที่อยู่ด้านคนละฝั่งตรงนี้นะคะเราก็จิ้มไปเลยคอทอที่2นะคะเก็บปลายไหมทั้ง2เส้นทีเดียวเลยนะคะแล้วทีนี้คอทอที่3เราก็ทำทุกหลักเลยค่ะ3 4ทำทุกหลักในหลักถัดไปได้เลยนะคะแล้วก็5แล้วนะคะต่อไปเราโซ่3ค่ะค่ะไปจิ้มที่ด้านหลังนะคะไปจิ้มที่ห่วงด้านหลังของโซ่1นะคะเราจะทำปุ่มกันนะคะ
แล้วก็เกี่ยวไหมลอด2ห่วงเลยค่ะค่ะจากนั้นนะคะมาคอทอที่หลักถัดไปนะคะ1 2 3 4 5 โซ่3ค่ะไปจิ้มที่ห่วงที่อยู่ด้านหลังของโซ่นะคะโซ่ที่1ที่เราขึ้นไว้พันหัวเข็มค่ะลอดมา2ห่วงเลยค่ะแล้วก็คอทอในหลักถัดไปนะคะ5 ครั้ง5 หลักเมื่อเราคอทอมาถึงตรงรูร้อยโบอีกด้านหนึ่งนะคะเราก็คอทอมาแค่หลักนี้หลักสุดท้ายนะคะเป็นคอทอที่2นะคะแล้วก็ข้ามไปคอทอที่3อีกด้านหนึ่งของที่หลักแรกของอีกด้านหนึ่งนะคะตรงนี้จะเป็นคอทอที่3ต่อไปเราก็ถักคอทอที่4แล้วก็5โซ่3ทำปุ่มค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาคอทอที่หลักถัดไปค่ะอีก5 ครั้งนะคะทำอย่างนี้นะคะไปจนจบแนวชายเสื้อเลยนะคะจนมาบรรจบรอบหลักเริ่มต้นของเรานะคะ5โซ่3คอทอที่5นะคะต่อไปเราก็ทำปุ่มนะคะโซ่3ค่ะอันนี้จะเป็นปุ่มสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับลายรอบชายเสื้อนะคะจากนั้นนะคะเราก็มาที่หลักแรกนะคะคอทอแรกที่เราเริ่มต้นชายเสื้อไว้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะแล้วก็ทำซีนะคะลอดผ่านเลยค่ะเราจบงานที่ตรงนี้นะคะโซ่1ค่ะตัดไหมขั้นตอนที่10นะคะเราจะมาถักขอบของฟองน้ำกันนะคะเพื่อที่จะเย็บติดเป็นฐานเสริมด้านในนะคะของตัวบาร์ของเรานะคะทั้ง2เต้านะคะอันดับแรกนะคะเราก็ต้องมีนะคะเข็มนะคะหรืออุปกรณ์ปลายแหลมสักนิดนึงนะคะเพื่อที่จะเจาะฟองน้ำของเราให้เป็นรูนะคะก่อนอื่นให้เราวัดขนาดก่อนค่ะขนาดของฟองน้ำเรานะคะกะประมาณห่างกันนะคะสัก1 เซนนะคะขอบออกมาสักเกือบเซนก็ได้นะคะครึ่งเซนนิดๆนะคะแล้วก็เจาะเป็นให้มันเป็นรูนำร่องไปก่อนนะคะแบบนี้เราจะทำมาร์กจุดไว้ทั้ง3ด้านเลยนะคะพอเราได้แล้วนะคะขนาดเท่ากันทั้ง3ด้านแล้วจุดที่เราได้นะคะเราก็จะลงมือเจาะเลยค่ะใช้เข็มแท
ข็งแรงสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ปลายแหลมนิดนึงเจาะลงไปให้ทะลุไปเลยค่ะแบบนี้นะคะ ทุกมุมเลย มุมของรูที่เราทำมาร์กเอาไว้ค่ะเราจะเจาะแบบนี้นะคะทั้ง2เต้านะคะ เต้านี้เจาะไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเห็นเป็นรูใหญ่แบบนี้เลยค่ะค่ะทำทั้ง3ด้านนะคะค่ะเมื่อเราเจาะรูรอบฟองน้ำทั้ง3ด้านเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำขอบฟองน้ำทั้งหมดเลยนะคะด้วยคอทอค่ะเริ่มต้นนะคะเอาเข็มจิ้มไปที่รูแรกนะคะที่เราต้องการขึ้นต้นนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดในห่วงนะคะทำคอทอนะคะ3หลักค่ะในแต่ละรูนะคะเราจะทำ3คอทอนะคะแล้วก็เก็บปลายไหมไปด้วยเลยทีเดียวนะคะแบบนี้นะคะเก็บปลายไหมนะคะแล้วก็ในรูถัดไปนะคะเราก็ทำคอทอ3ครั้งนะคะค่ะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะจนถึงมุมแหลมเลยนะคะค่ะเมื่อถักมาถึงตรงมุมของตัวเต้าแล้วนะคะเราจะทำคอทอนะคะลงไปในมุมเนี้ย4ครั้งค่ะ1 2 3 4จากนั้นในด้านปกตินะคะที่เหลือนะคะเราก็จะทำ3คอทอนะคะลงไปทุกรูนะคะจนมาถึงจุดต่อนะคะ2ค่ะค่ะมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะทีนี้เราจะทำอีก1คอทอนะคะจิ้มลงไปที่รูแรกที่เราเริ่มต้นนะคะพอ
ราะว่าเราเริ่มไว้ที่3 คอทอนะคะ เราก็ต้องเพิ่มไปอีก1คอทอค่ะค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จิ้มที่หลักแรกนะคะคอทอแรกที่เราเริ่มไว้นะคะ เราจะเลื่อนห่วงนะคะ1 ครั้งค่ะแล้วก็จบด้วยโซ่1นะคะจากนั้นนะคะดึงไหมยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ปลายไหมเนี่ยค่ะในการเย็บสอยติดกับตัวเสื้อนะคะในรอบเต้านะคะพอได้ความยาวแล้วนะคะตัดไหมเลยค่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นฟองน้ำติดกับตัวเต้ากันค่ะในรูปแบบการวางฟองน้ำกับตัวเสื้อนะคะเพื่อนๆลองดูว่าเราจะวางไว้ในทิศทางไหนนะคะมันมีอยู่3 มุมนะคะสำหรับฟองน้ำอันนี้นะคะมันจะมีด้านที่เป็นนูนๆนะคะเป็นตัวเสริมเต้านะคะตรงนี้เดี๋ยวปูจะเอามาวางให้ด้านนูนตรงนี้ค่ะอยู่ทางฝั่งของลำตัวนะคะติดกับช่วงรักแร้นะคะเพื่อที่จะได้ดันทรงใต้รักแร้ขึ้นมาตรงนี้นะคะเมื่อเราได้มุมแล้วนะคะที่เราต้องการนะคะเราก็จะทำการสอยค่ะให้ตัวฟองน้ำนะคะติดกับตัวเสื้อนะคะเราร้อยเข็มแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มสอยเลยจากมุมแรกก่อนนะคะที่เราทิ้งปลายไหมเอาไว้นะคะเราจะเริ่มสอยที่มุมนี้ก่อนนะคะเวลาเราเอาเข็มเริ่มจะสอยนะคะเราใช้ปลายเข็มนะคะสะกิดไหมที่เราถักไว้สักนิดนึงนะคะพยายามอย่าให้มันทะลุไปด้านล่างนะคะเดี๋ยวมันจะเห็นรอยเย็บที่ไม่เรียบร้อยอันนี้คือเรากำลังเริ่มต้นมุมนะคะจุดแรกเลยค่ะแล้วก็กลับไปที่ตัวเสื้ออีกทีค่ะเพื่อความแน่นหนานะคะกลับมาที่จุดเดิมนะคะของตัวฟองน้ำนะคะโอเคจากนั้นนะคะเราจะเย็บในจุดที่2แล้วเราก็เอาเข็มมาเกี่ยวตรงจุดที่2ของฟองน้ำเลยนะคะปูจะใช้ตรงมุมค่ะที่เราเชื่อมต่อระหว่างคอทอแต่ละชุดนะคะเป็นตัวจุดเย็บนะคะแล้วเราก็กลับไปที่ตัวเสื้อค่ะจากนั้นก็มาที่ตัวฟองน้ำนะคะกลับไปที่ตัวเสื้อค่ะ
มาเกี่ยวที่ตัวฟองน้ำนะคะค่ะเกี่ยวสลับกันแบบนี้นะคะ ตัวฟองน้ำแล้วก็ไปเกี่ยวใหม่ที่ตัวเสื้อนะคะ แล้วก็กลับมาเกี่ยวใหม่ที่ตัวฟองน้ำตามจุดที่เราทำแบบนี้นะคะ ตลอดจนถึงมุมเลยนะคะค่ะเรามาได้ด้านหนึ่งแล้วนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ลองดูแนวฝีเข็มสักหน่อยค่ะ จะไม่เห็นมาทะลุกับตัวผ้านะคะ เรามาต่ออีกด้านหนึ่งกันเลยค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะสอยไปเรื่อยๆนะคะจนถึงมุมนะคะแล้วก็มาจบตรงที่เราเริ่มต้นไว้นะคะค่ะเราเย็บมาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะเราก็จะมาเก็บไหมกันค่ะค่ะส่วนไหมที่เหลือนะคะเราซ่อนเลยค่ะซ่อนค่ะจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะวนกลับมาซ่อนวนกลับมานิดนึงนะคะค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะที่เราได้เย็บนะคะติดฟองน้ำกับตัวเสื้อนะคะส่วนสุดท้ายนะคะก็คือเศษปลายไหมที่เราเริ่มต้นไว้นะคะให้เพื่อนๆเก็บซ่อนทั้งหมดเลยค่ะค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเสื้อลายเปลือกมะนาวของเรานะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังเรียบร้อยสวยงามนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆถ้าหากว่าคลิปนี้เร็วไปนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดย้อนเข้าไปดูนะคะได้หลายๆครั้งเลยนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปเลยค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจากลากันด้วยสวัสดีสุขภาพดีแข็งแรงทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ